ดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่แอดดงไม้ลายฟาร์มครับผมพามาดูบรรยากาศฝนตกนะครับรอบฟาร์มดงไม้ลายครับตกแบบชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวครับดูครับบรรยากาศโอ้เปียกปอนกันไปทั่วหน้าครับนี่ครับสวนปาล์มสวนมันนะครับอากาศดีมากครับท่านผู้ชมที่ดงไม้ลายฟาร์มนะครับต้นไม้กำลังขึ้นฉ่ำกันเลยทีเดียวนี่ครับต้นไม้นะครับอันนี้เป็นมะม่วงครับเขียวเสวยนะครับต้นทับทิมครับทับทิมแดงให้เกิดข้างล่างครับโอ้ดูครับผมขาวขึ้นฉ่ำพายุเข้านะครับวันนี้เป็นอัดดงไม้ลายฟาร์มครับต้นไม้ที่เราปลูกกันไว้ครับเดี๋ยวพาไปดูครับสำหรับแปลงผักนะครับที่ปลูกกันไว้ก็จะมีผักกาดเขียวนะครับผักกาดเขียวกำลังขึ้นฉ่ำเลยโอ้ดีงามพระราม9เลยครับท่านผู้ชมอันนี้ถั่วฝักยาวนะครับกำลังเลื้อยขึ้นค้างเลยนะครับแล้วก็ทั้งหมดก็มีผักสวนครัวครับกับต้นแอปเปิ้ลที่เรากำลังเพาะไว้นะครับโดนน้ำจากหลังคาซัดแอปเปิ้ลทุเรียนนะครับแล้วก็ผักสวนครัวโอ้เสียงอึ่งร้องให้ระงมเลยครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพากับอึ่งนะครับไว้ติดไปนะครับแล้ววันนี้ฝากกดติดตามแอดดงไม้ลายฟาร์มด้วยนะครับเราจะมีผลงานการเกษตรให้ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อความสร้างสรรค์ในการคิดและเปลี่ยนแปลงเกษตรใหม่ต้องเป็นอินทรีย์เท่านั้นครับต้องปลอดสารพิษไม่มีเคมีแม้แต่ 0.1 ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ